อต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Check Up ครับผม วันนี้อยู่กับกรณ์นะครับ ทีครับ พวกเราเป็นพี่น้องกันนะฮะ ครับ ก็วันนี้เราเอาตัวโมเดลที่จริงๆเฮียเนี่ยเป็นคนสะสมนะฮะมีเยอะมากวันนี้เราเอา เยอะมากเลยเหรอ วันนี้เราเอามาให้ดูกันบ้างนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง ครับ เชื่อว่าตัวเนี้ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นแล้ว เคยเห็นแล้วมันออกมานานแล้วออกมานาน ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ออกมาน่าจะประมาณปีกว่าแล้วครับ ได้ข่าวว่ามันประมาณต้นปี 2019 นะฮะที่เราจะมารีวิวกันคืออะไรฮะ ก็เป็นงานของซูเมอาร์ตนะครับหรือซูเมะนะครับแล้วแต่คนเรียกเลย แล้วก็ตัวนี้คือ Genos นะครับก็มาจากเรื่อง One Punch Man นะครับ One Punch Man นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็จะออกมาแค่ 2 ตัวในลายนี้นะครับซึ่งเป็นลาย 1:6 งานปั้นนะครับของ One Punch Man ก็จะมีแค่ไซดามะแล้วก็ Genos นะครับมีแค่ 2 ตัวตอนนี้ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นงานลิขสิทธิ์ เป็นงานลิขสิทธิ์ถูกต้องครับ เป็นไซส์1:6นะครับ ถูกต้องครับตัวนี้ทำ 1,800 ตัว 1,800 ตัว ทั่ว ตัว โล นี้ ก ตัวที่เท่าไหร่ อันนี้ตัวของเราได้มาที่ สปอยล์ 1,500 กับ 8 ครับ 1508 นะครับ ก็ตัวหลังๆแล้วนะฮะ ครับผม โอเคมันมี 2 ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัว Genos เองนะฮะ ตัว Genos เองเนี่ยก็จะอยู่กล่องเบอร์ 2 นะครับ อันนี้ก็คือเบอร์ของกล่องนะครับ อันนี้ผมเอาโมเดลออกไปแล้ว จริงๆ มันไม่ได้เบาขนาดนี้นะฮะ อันนี้กล่องเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 1 นะครับนะ โอเค ก็จะเป็น 1/1/2 ตามกล่องเนี่ยมันก็จะมีดีเทลนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆ One Punch Man เนี่ยอันนี้ก็เป็นตราสัญลักษณ์ของสมาคมฮีโร่นั่น ส เอง มาคมฮีโร่นะครับ และข้างหลังก็จะมีบอกหมดเลยฮะว่าน้ำหนักเท่าไหร่กี่กิโลนะฮะแล้วก็ไซส์อะไรเป็นยังไงบ้าง ถูกต้องครับ โอเค คือค่ายนี้ต้องบอกก่อนเขาต้นกำเนิดอยู่ลักเซมเบิร์กเนาะเป็นค่ายแรกที่ทำโมเดลงานปั้นเนี่ยที่อยู่มานานแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีใครทำงานปั้นค่ายนี้ก็กล้าฉีกออกมา แล้วก็มาทำงานเกี่ยวกับอนิเมะกับมังงะนะครับการ์ตูนที่ออกก็เยอะเลยหลายๆที่เท่ารู้แต่ว่านานๆมันจะออกทีนึงเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็จะแรงหมดเลยนะครับงานส่วนมากก็จะแรงหมดเลย โด่งดังนะหลายตัวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูทีละส่วนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราทำอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราก็จะมีการออกจากกล่องก่อนนะครับเรียกว่า unboxing นะครับแล้วก็จะมีการประกอบเนาะแต่ว่าเราอาจจะในบางส่วนก็อาจจะไม่ได้ลงดีเทลมาก แต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันครบถ้วนมากที่สุดเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรีวิว มือใหม่โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับเข้าสู่ช่วง unboxing ครับผม unboxing แกะกล่องนะครับตอนนี้จากเมื่อกี้กล่องสีเนาะเราก็จะมาเป็นกล่องโฟม ข้างในเอาไว้กันกระแทกนะ ความออเทนติกของซูเม่เนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆริบบิ้นนะครับเป็นเหมือนโบตัวเนี้ยสีดำๆนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์ลายนะครับเรียกว่า HQS แล้วก็ซูเม่นะครับ HQS นี่คืออะไร มันก็จะเป็นลายที่บอกว่าตัวเนี้ยเป็น High Quality Statue ซึ่งตอนเนี้ยของซูเม่เองเนี่ยจะมี HQF ก็คือ High Quality Figure High Quality Statue แล้วก็มี HQS Plus นะครับแปลว่า High Quality Statue จะเป็น Plus ก็คือพวก1:4อย่างมาจินเบจิต้าของเราเนี่ยนะครับก็ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นลายที่เขาจะเขียนบอกนะตรงนี้นะครับโอเคอันนี้คือความออเทนติกแรกนะครับโอเคจุดสังเกตแรกเลยเวลาเราจะแกะงานปั้นนะครับงานปั้นเนี่ยค่อนข้างมีราคาค่อนข้างแพงต้องดูก่อนว่ามันควรจะเปิดจากฝั่งไหนเพราะเวลาเราวางของเนี่ยเขาจะทำเหมือนหลุมมาซึ่งถ้าเราเปิดผิดฝั่งมันก็มีเสร็จที่จะหล่นพอหล่นเสร็จก็มีปัญหานะครับก็ให้สังเกตเลยว่าถ้าอย่างงานลายเส้นของตัวเนี้ยมันก็จะมีคำว่านะฮะคำว่าท็อปอยู่ตรงนี้นะครับTOP ท็อปนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นบอททอมหรือถ้าเป็นงานคัสตอมทั่วๆไปบางทีมีบ้างไม่มีบ้างเราต้องดูด้วยโดยในกล่องนี้ในอย่างที่บอกไปนะจะมีส่วนที่เป็นส่วนที่เบากับส่วนที่หนักซึ่งส่วนหนักก็คือฐานของเขาเนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูความออเทนติกอีกอย่างหนึ่งคือความแท้ของมันเนี่ยก็คือซูเม่เนี่ยเขาก็จะให้ซองนะครับมา2ซองนะครับอันนี้จะเป็นซองใหญ่กับซองเล็กนะครับแล้วก็มี certificate นะครับซึ่งอันเล็กเนี่ยจะมากับ certificate นะครับก็คือข้างในก็จะมีเขียน1508เช่นกันครับ1,800นะครับของซองใหญ่เนี่ยมันจะประกอบด้วย2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือแมนนวลนะฮะเป็นแมนนวลในการต่อนะครับซึ่งธรรมดาเขาแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็จะอยู่ในช่วงโควิดป่ะฮะไม่ใช่ครับ อันนี้ให้ใส่ถุงมือนะครับเพื่อป้องกันการเลอะการนู่นการนี่นะครับของมือเรานะครับอีกส่วนหนึ่งที่มากับซองด้วยคืออาร์ตปรินท์นะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของซูเม่เลยครับส่วนมากก็จะแนบอาร์ตปรินท์มาด้วยนะครับอันนี้สามารถเอาไปใส่กรอบแล้วก็ลุยได้เลยครับเชื่อว่าหลายๆคนที่มีชิ้นงานตัวอื่นๆเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละเป็นสิ่งที่เขามีทุกอันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเร็วๆนะฮะจะได้ไม่เสียเวลากันโอเคเริ่มเลยครับ
กล่องเนี่ยมันมีพาร์ทอยู่ไม่กี่ส่วนเท่านั้นเอง ใช่ ส่วนใหญ่ๆนะฮะก็จะมีตัวฐานนี้ ฐาน ซึ่งเขามาเป็นทั้งก้อนอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็มีตัวนี้ ก็เป็นเศษหินเนาะมันก็จะข้างหลังเนี่ยจะมีรูแบบนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กแล้วเป็นแม่เหล็กติดกับ2รูนี้ซึ่งไม่มีในแมนนวลคืองงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีในแมนนวลมานะฮะมันเขาคงคิดว่ามันง่ายมากแล้วแหละไอ้ตัวเนี้ย ใช่เพราะว่าถ้านอกจากตัวเมื่อกี้ที่เป็น G Knot ที่ต้องแตะลงไปในฐานก็เหลือแค่พาร์ทนี้แหละที่ต้องติด แล้วก็มีตัว G Knot นะครับ แล้วก็มีไฟข้างหลังแล้วก็มีไฟเอฟเฟกที่เป็นพาร์ทเคลียร์เรซินนะครับเรซินใสนะครับอยู่ตรงมือนะฮะนะครับ ซึ่ แล้ ง วก็ ในฐานเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างจะเรียกว่าแข็งแรงนะ ใช่แล้วก็จะเป็นรูแจ็คถ้าเห็นเนี่ยเพราะเนื่องจากตัว G Knot จะต้องมีแสงด้วยนะครับ เป็นรูแจ็คนะครับเสียบเข้าไปในรูแจ็คนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเสียบให้สุดนะฮะถ้าเสียบไม่สุดไฟก็ไม่ขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับเป็นไงครับการประกอบยากไหม ก็รู้สึกว่าค่อนข้างง่ายนะอย่างที่บอกว่าตัวเนี่ยพาร์ทมันค่อนข้างจะเล็กน้อยนะฮะมีแค่แม่เหล็กส่วนหลังฐานก็มาทั้งฐานแล้วก็ตัว G Knot รวมถึงมีไฟกับสายฟ้าเป็นเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะครับใช้เวลาต่อน่าจะสัก3 นาทีเสร็จแล้ว ไม่นานก็ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยตามดีเทลเนี่ยบอกส่วนประกอบมันก่อนเลยกันเพราะว่าเมื่อกี้ลองจับงานดูก็จะพอรู้ว่าวัสดุทำมาจากอะไรบ้างซึ่งบนกล่องเนี่ยเขาจะเขียนตัว CEO ชื่อไซริลเนี่ยเขาก็มาพูดเลยว่าบางส่วนเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นฐานเนี่ยไอ้ตรงนี้จะเป็นเรซินเนาะเป็นเรซินแล้วก็เพนเอานะครับซึ่งเรซินนี่ราคาจะสูงกว่าเรซินราคาจะสูงกว่าแล้วก็ทนความร้อนมากกว่าถ้ามีงานคุณภาพอาจจะใช้เรซินในงานหล่อเนาะต่อไปส่วนตัวเนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนที่มองว่านักสะสมค่อนข้างผิดหวังเพราะว่าตัวเนี่ยจะเป็น PVC ซึ่งแบบเบามากแล้วก็ PVC เนี่ยถ้าเกรดที่มันไม่ดีแต่ตัวนี้น่าใช้เกรดดีแหละแต่ถ้าเกรดที่มันไม่ดีมันโดนความร้อนแล้วมันก็จะเริ่มเหนียวอ่ะเหมือนเป็นฟิกเกอร์ที่เราสะสมมันมาตลอดนะครับตัวเล็กๆนะใช่นั่นก็จะเป็น PVC แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอเป็น PVC เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแค่12 กิโลเท่านั้นใช่ทั้งหมด12 กิโลเบามากของ G Knot นะครับแล้วพาร์ทที่เป็นพาร์ทใสเนี่ยหรือว่า Clear Resin นะครับตัว Clear Resin เนี่ยมาจากABS นะครับซึ่งอันนี้ค่อนข้างโอเคเพราะว่าเข้าใจจุดประสงค์ในการทำเขาคือไอ้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมตัวถึงต้องใช้เป็น PVC เนื่องจากการถ่ายเทน้ำหนักอะไรก็ใช้เป็นเรซินใช่เพราะว่าอย่างที่เราบอกนะว่าตรงฐานเนี่ยมันมีแค่ส่วนเดียวที่เป็นจุดถ่ายเทน้ำหนักใช่แล้วพอเป็นโพสเจอร์อย่างเงี้ยอาจจะทำให้ถ้าหนักเนี่ยอาจจะมีปัญหากลับมาที่ ABS นิดนึงว่าตัวนี้มันค่อนข้างให้ตัวนะครับมันจะมีความให้ตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะหักยากหน่อยเนาะก็เหมือนพวกมาจินเบจิต้าหรือเบจิต้าแต่ก็เสียวๆอยู่นะตอนที่ประกอบใช่เรื่องถัดไปเนี่ยหัวข้อถัดไปก็คือพวกเรื่องการประกอบเนี่ยที่เมื่อกี้บอกประกอบง่ายจริงเพราะพาร์ทมันน้อยแต่ว่ามันก็จะใช้ความเสียวมันมีจุดยากคือรูเนี่ยมันจะไม่แบบพอดีมากโดยเฉพาะไอ้ไฟเจ็ตข้างหลังเนี่ยมันจะรูมันจะไม่ค่อยพอดีนะครับมันก็จะค่อนข้างกลัวๆนิดนึงในการเสียบรวมถึงไอ้สายฟ้านี้ด้วยแต่อันนี้ง่ายกว่าแต่ว่าก็จะมีความกลัวว่ามันจะหักหรือเปล่าประมาณนี้โอเคก็อันนี้หมดกับเรื่องเกี่ยวกับการประกอบโครงสร้างการประกอบแล้วก็ตัววัสดุนะครับต่อไปเราก็จะมาดูว่าตัวเนี้ยไฮไลท์ของมันคืออะไรใช่แน่นอนว่าต้องเป็นระบบไฟนั่นเองนะฮะไฟมาครับผมพูดทีละส่วนดีกว่าไฟตรงนี้เนี่ยมันไปแจกไว้ตรงไหนบ้างครับก็ตรงไฟเนี่ยจะไล่จากข้างล่างขึ้นมานะครับก็จะมีคำว่า G Knot ข้างหน้านะครับตรงนี้ไฟทะลุขึ้นมานะครับจะมีส่วนของหินที่เกือบจะเป็นลาวาเนาะตามในฉากที่สู้กับอาจารย์ไซตามะนะครับก็จะเป็นฉากหินขึ้นมานะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาจนถึงส่วนหน้าอกนะครับส่วนหน้าอกเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยจริงๆเพราะว่ามันค่อนข้างทำแล้วออกมาดูเหมือนเนียนกริบเลยก็คือถ้าไม่เปิดไฟเนี่ยรับรองว่าสังเกตไม่เห็นนะว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีตัวแผงฟังแผงไฟที่เยอะที่ซ่อนอยู่นะฮะแล้วก็ตรงแขนตรงเจ็ตที่เป็นไฟวิบวับนะไม่ได้เสียนะทุกคนไม่ได้เสียเขาจงใจใช่โอเคต่อมาเป็นข้อดีข้อเสียแล้วกันข้อดีก่อนอย่างที่บอกว่ามันลงสีให้เหมือนแบบยังไม่แห้งอ่ะน่าจะมีการเคลือบแว็กซ์หรืออะไรสักอย่างซึ่งพอมันเปิดไฟปุ๊บเนี่ยไอแสงไฟมันไปกระทบกับพวกสีพวกนี้เขาเรียกว่าเวทเทอริงก็คือการไล่ให้มันมีสีมีเหงื่อมีน้ำมีอะไรที่มันเป็นพวกนี้เขาจะเรียกเวทเทอริงชอบนะฮะค่อนข้างดีเนาะ
แล้วก็ตัวไฟเนี่ยมันก็จะบลิงก์ตลอดเวลานะอย่างที่เราเห็นนะครับข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวหน้าอกเนี่ยหรืองาน PVC เนี่ยไม่รู้ว่าพอมันเป็น PVC แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันช่วยขับให้ระบบไฟมันอาจจะดีขึ้นเพราะว่ามันมีความใสกว่านะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเปิดไฟเนี่ยมันน่าจะสวยกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยจากที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนะครับข้อดีอย่างหนึ่งเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกนะฮะว่างานเนี่ยพอมันเป็นงานไฟซีเมอาร์เขาก็ให้ตัวอะแดปเตอร์คือเขาก็ค่อนข้างที่จะคิดมันแล้วแหละเนาะว่าไอตัวหัวปลั๊กเนี่ยถ้าเขาขายไปทั่วโลกแล้วเป็นงานไลเซนส์ขายไปทั่วโลกเนี่ยเขาควรจะมีหัวปลั๊กที่ใช้ได้กับทั่วโลกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้หัวปลั๊กเปลี่ยนมาทั้งหมด4อันเลยอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งหัวปลั๊กเปลี่ยน4อันนะครับต่อไปเป็นข้อเสียกัน ข้อเสียกันมั่งข้อเสียก็จริงๆส่วนตัวเลยนะฮะรู้สึกว่าหน้าเนี่ยจะทำได้แจ๋วกว่านี้นิดหน่อยแต่ว่าก็อันนี้แล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบอยู่แล้วแต่มันเป็นกระสอบทรายอยู่นะเป็นกระสอบทรายแล้วก็ไม่เป็นไรล้อเล่นนะฮะก็คือเขาเรียกว่าเวลามันเปิดไฟเนี่ยหน้ามันจะค่อนข้างดอกนะเพราะว่าหน้าเขาเทานะก็มันเลยทำให้ไม่ค่อยเด่นใช่แล้วข้อเสียอีกข้อครับผมก็ถ้าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบพวกการลงสีของตัวถังด้านนอกนะครับที่มันจะดูเป็นสีหลอกตานิดนึงมันจะดูแบบเหมือนเนี่ยถ้าเรามองครับมันก็จะดูเหมือนแบบแอบหลอกตานิดหน่อยนะครับแต่เรียกว่าไม่สมจริงใช่ไม่สมจริงไม่ใช่ก้อนหินนะแต่พอเปิดไฟแล้วรวมกับข้างในที่ทำให้ภาพงานของสแตทูตัวนี้ดูเด่นก็เข้าใจได้ระดับหนึ่งเพราะข้างหลังก็คงไม่เน้นนะเนาะก็โอเคก็ถือว่าโอเคครับต่อไปเรามาให้คะแนนกันไหมโอเคก็ที่ทอยเช็คอัพนะครับเราก็จะแบ่งการให้คะแนนเป็นทั้งหมด3 ส่วนนะฮะหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการปั้นหรืองานหรือความไอที่ปั้นเลยนะฮะเรียกว่า sculpture นะครับอันที่2ก็คือการ painting หรือว่าการลงสีนะครับส่วนสุดท้ายฮะก็จะเป็น packing หรือว่าการ assembling หรือการเรารวมกันเป็นข้อเดียวนะครับก็คือการประกอบแล้วก็การที่เขาแพ็คมาว่าแพ็คมาดีไหมครับก็การปั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับปั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับผมมองว่างานปั้นเนี่ยที่มันจะยากตรงพาร์ทที่เป็นเรซินนี่แหละแต่ว่าเขาก็ไปใช้ตัว GNOS เป็น PVC นะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคครับไม่ดีนะก็งานปั้นผมก็ค่อนข้างที่จะให้คะแนนสักประมาณ8ด้วยกันครับให้8เหมือนกันครับผมต่อไปเป็นงานลงสีเนี่ยคิดว่าไงครับงานลงสีก็อย่างที่บอกนะครับมีการเวทเทอร์ลิงมีการทำให้เหมือนแบบเงานะฮะอันนี้ค่อนข้างชอบแต่ก็จะหักคะแนนบางส่วนในส่วนข้างหลังที่เมื่อกี้เฮียบอกว่าโอเคเขาทำได้ไม่ค่อยเด่นนะฮะจริงๆพอเป็นงานปั้นควรจะสวยทุกมุมหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจได้นะก็คิดว่าให้สัก 8.5 แล้วกันเพราะค่อนข้างชอบเรื่องการเวทเทอร์ลิงมากโอเคครับส่วนตัวผมนะงานลงสีก็น่าจะให้ประมาณ8แหละลง8เพราะว่าจริงๆงานมันก็ถามว่าลงได้สวยกว่านี้เนี่ยอย่างนี้ได้ไหมก็จริงลงได้เนาะแต่ว่าก็เขาก็อาจจะพอแล้วประมาณนี้ก็ดูยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับโอเคในส่วนสุดท้ายนะฮะก็คือการประกอบการแพ็คครับอันนี้ส่วนตัวเนี่ยน่าจะเห็นตรงกันให้ค่อนข้างเยอะสัก9เลยเพราะว่าชิ้นส่วนน้อยนะฮะประกอบง่ายมีแค่ส่วนที่หักก็คือตรงเจ็ตเอนจินข้างหลังแล้วก็ส่วนของสายฟ้าเล็กน้อยครับก็ของผมก็คล้ายๆกันนะครับในเรื่องการประกอบนะครับก็ไม่ได้ประกอบอะไรยากชิ้นส่วนน้อยชอบจริงๆชอบชิ้นส่วนน้อยจริงๆงานคัสตอมของพวกสายอนิเมะเนี่ยชิ้นส่วนเยอะมากเวลาจะถอดกันทีใส่กันทีนี่ปวดหัวนะปวดหัวตัวหนึ่ง2 ชั่วโมงกว่าทุกตัวนะครับตัวนี้ก็จะเร็วนิดนึงค่อนข้างชอบเพราะมันก็โชว์ได้ครบแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องงานที่เป็นแพ็คกิ้งเนี่ยที่เราจะให้อยู่ข้อเดียวกันเนี่ยพอดีผมมองว่าเขาเปลืองทรัพยากรนิดนึงใช้2 กล่องแล้วมันเบามากเลยไอ้กล่องที่ใส่ตัว GNOS มาเนี่ยครับโอ้โหมันน่าจะประมาณสักกล่องนั้นไม่กี่โล3 โลได้บ้างผมว่าจริงๆเราก็เคยเห็นกล่องที่เป็น2 ชั้นใช่เขาก็อาจจะกลัวการส่งมอบแล้วการขนส่งที่ถ้าทำหลายชั้นก็ควรจะแตกหักหรือเปล่าหรือเราไม่แน่ใจได้ก็เขาก็คงมีเหตุผลของเขาใช่ครับก็เลยโดยรวมผมก็ให้ไอตัว packing กับ assembling หัก packing ไปเยอะหน่อยแล้วก็เหลือประมาณสัก8นะโอเคอันนี้เป็นมือใหม่นะฮะก็รวมๆกันก็เท่าที่เราดูคะแนนก็สักประมาณ8เนาะเท่าที่ดู8 ถึง 8.5นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเป็นของที่เราแกะมาแล้วเรารู้สึกว่าเราโอเคที่ประมาณนี้นะครับจริงๆถ้าโดยรวมแล้วตามราคาท้องตลาดมันก็คงให้ราคาให้คะแนนเท่านี้ไม่ได้เพราะว่าราคามันตกพอสมควรเหมือนกันตัวนี้เนื่องจากหลายอย่าง PVC ทำออกมาค่อนข้างเยอะสมัยก่อนซูเม่ทำ600 ตัว 900 ตัวตัวนี้มีอย่างที่บอกตัวนี้1,800 ตัวนะครับแล้วก็เป็นสเกล1:6นะครับ
ก็ ราคาตลาดราคาพรีออเดอร์นะตัวนี้ 24,000 บาทโด ซึ่ ย ง ประมาณ จริงๆ ถ้าเป็นราคาที่ซูเม่อาร์ตเนี่ยเขาให้อยู่ที่ 599 ยูโรนะครับก็เป็นยูโรเพราะเขาอยู่ในลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์ก นะฮะโอเค ก็ภาพรวมน่าจะประมาณนี้ครับของการรีวิวตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามรับชมติดชมได้นะครับ ติดตามคอยเช็คอัพแล้ว ก็ ก็ เป็นมือใหม่ แน่นอนว่าหลังจากนี้เราทำจริงจังแล้ว ครับ นะก็ขอกดไลค์กด subscribe นะใน Facebook ก็กดติดตามไว้ได้ ก็ถ้าตัวหน้าเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอาทิตย์หน้าเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ ก็ติดตามได้ แล้ว เล เดี๋ยวย เนาะขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ เจอกันครับ